สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน Be Inspire ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำ Name Banner หรือป้ายชื่อตกแต่งแบบนี้เลยค่ะเป็นไงบ้างแต่วันนี้นะคะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เราไม่ใช้จักรเย็บผ้าเลยแถมบียังมีแพทเทิร์นมาให้ด้วยถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์กันก่อนนะคะที่ประกอบด้วยผ้าสักหลาดแพทเทิร์นสำลีเชือกลวดกรรไกรด้ายเข็มปากกาเขียนผ้าตะเกียบและไม้บรรทัดค่ะโดยขั้นตอนแรกจะเป็นการออกแบบป้ายชื่อที่เราต้องการค่ะซึ่งจากแพทเทิร์นที่บีเตรียมไว้ให้จะมีตัวอักษรตั้งแต่ A ถึง Z แถมมีที่ตกแต่งรูปดาวก้อนเมฆและภูเขาให้ด้วยค่ะโดยสามารถดาวน์โหลดแพทเทิร์นได้จาก description ด้านล่างนี้เลยนะคะซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกตัวอักษรตามคำที่เพื่อนต้องการพร้อมเลือกที่ตกแต่งและตำแหน่งการวางตามใจชอบได้เลยค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการตัดผ้าสักหลาดตามแพทเทิร์นที่ได้ออกแบบไว้ค่ะโดยตัดแพทเทิร์นออกมานำไปวาดลงบนผ้าสักหลาดสีที่ต้องการแบบละ2ชิ้นจากนั้นตัดออกมาค่ะและในขั้นตอนนี้บีมีทริคมาแอบบอกเพื่อนๆด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีกระดาษสติกเกอร์ขนาด A4 แบบนี้บีแนะนำให้ปริ้นแพทเทิร์นที่บีได้ให้ไว้ลงบนกระดาษสติกเกอร์แทนค่ะเพราะจะช่วยเซฟเวลาในขั้นตอนนี้ของเราได้มากเลยทีเดียวเพียงแค่ตัดแพทเทิร์นแบบคร่าวๆแปะลงบนผ้าสักหลาดสีที่ต้องการและตัดตามแบบก็จะได้ตัวอักษรออกมาแล้วค่ะซึ่งหากบางตัวอักษรมีช่องตรงกลางแบบนี้นะคะสามารถตัดได้โดยการพับผ้าสักหลาดและใช้กรรไกรตัดที่จะทำให้เกิดรูแบบนี้ค่ะซึ่งเพื่อนๆสามารถเอากรรไกรสอดเข้าไปในช่องแล้วก็ตัดรูที่อยู่ตรงกลางได้เลยค่ะส่วนชิ้นถัดไปก็ทำได้ง่ายๆค่ะเพียงแค่ลอกสติกเกอร์ออกมาแปะลงผ้าสักหลาดชิ้นใหม่แล้วก็ตัดเท่านั้นเองค่ะซึ่งทำแบบนี้กับทุกตัวอักษรและที่ตกแต่งนะคะแล้วก็อย่าลืมทำแบบละ2ชิ้นนะคะเพื่อเป็นชิ้นหน้าและชิ้นหลังสำหรับการเย็บค่ะก่อนที่เราจะเริ่มทำการเย็บนะคะเราจะวัดช่องที่เว้นไว้สำหรับการร้อยเชือกก่อนค่ะโดย B จะเว้นระยะห่างจากขอบประมาณ 0.5 เซนติเมตรและเว้นช่องสำหรับการร้อยเชือกประมาณ1เซนติเมตรค่ะทั้งนี้เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนขนาดช่องที่เว้นไว้สำหรับร้อยเชือกและระยะห่างจากขอบได้ตามใจชอบเลยนะคะโดยช่องที่เว้นไว้นะคะจะขึ้นอยู่กับขนาดของเชือกเลยโดยเชือกที่ทบกันเนี่ยต้องสามารถผ่านลอดช่องนี้ได้ค่ะและระยะห่างจากขอบนะคะจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเชือกที่อยากให้อยู่บนตัวอักษรนั้นๆเลยค่ะจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการเย็บแล้วค่ะขั้นตอนนี้ไม่ยากนะคะแต่ต้องใช้ความอดทนหน่อยโดยวิธีการเย็บที่เราจะใช้นะคะคือลายปักริมผ้าห่มหรือ blanket stitch ที่นิยมใช้ในการปักผ้าสักหลาดและเย็บผ้ากันลุยค่ะซึ่งก่อนอื่นนะคะบีขอสอนวิธีการเย็บแบบ blanket stitch ก่อนนะคะ
โดยเริ่มจากการร้อยด้ายลงในเข็มและมัดปมตรงปลายซึ่งเพื่อนๆจะใช้เป็นด้ายเดี่ยวหรือด้ายคู่ก็ได้นะคะจากนั้นนะคะนำมาเย็บตรงผ้าสักหลาดโดยจุดเริ่มต้นของการเย็บเนี่ยเธอเริ่มจากการแทงฝีเข็มลงบริเวณตรงกลางของผ้าทั้งสองนะคะเพื่อให้ปมเนี่ยซ่อนอยู่ข้างในแทงฝีเข็มที่ตำแหน่งเดิมอีกครั้งจากผ้าชิ้นบนจากนั้นสอดเข็มไปบริเวณห่วงที่เราได้เย็บไว้และดึงขึ้นมาค่ะส่วนจุดถัดไปนะคะเริ่มจากการแทงฝีเข็มจากผ้าชิ้นบนจากนั้นใช้ด้ายคล้องและเย็บแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะซึ่งระยะห่างจากริมผ้าและของแต่ละรอยเย็บขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะซึ่งบีก็มีทริคแอบมาบอกเพื่อนๆอีกแล้วค่ะในการที่จะทำให้ระยะห่างของแต่ละรอยเย็บเท่ากันด้วยเพียงแค่การเขียนระยะห่างบนนิ้วโป้งแบบนี้เท่านั้นค่ะทีนี้เราก็ไม่ต้องเล็งระยะห่างให้ปวดตาแล้วเมื่อเพื่อนๆสามารถเย็บแบบแบงเกตสติชได้แล้วทีนี้ก็มาเริ่มลงมือในชิ้นงานที่เราตัดไว้ทั้งหมดได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเว้นช่องไว้สำหรับร้อยเชือกด้วยโดยเมื่อเพื่อนๆเย็บมาถึงจุดมาร์กจุดแรกแล้วให้ข้ามไปเย็บในจุดมาร์กจุดที่2ได้เลยค่ะและระหว่างการเย็บในแต่ละตัวอักษรนะคะให้เว้นระยะในการยัดสำลีลงไปด้วยค่ะโดยให้ใช้ตะเกียบช่วยในการยัดสำลีเข้าไปแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีตะเกียบนะคะก็สามารถใช้วัสดุอื่นๆที่สามารถช่วยยัดสำลีเข้าไปแทนได้ค่ะซึ่งถ้าเย็บและยัดนุ่นเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะและมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะคือการร้อยตัวอักษรและที่ตกแต่งลงบนเชือกค่ะซึ่งเรานะคะจะใช้ลวดแทนเข็มในการร้อยเข้าไปค่ะโดยตัดลวดแบบตรงปลายเพื่อใช้เป็นช่องสำหรับใส่เชือกและร้อยเข้าไปที่ช่องที่เราเว้นไว้ในตัวอักษรและที่ตกแต่งตามลำดับที่เราได้ออกแบบไว้เลยค่ะในที่สุดเราก็ทำป้ายตกแต่งเนมแบนเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะน่ารักไหมคะปีหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะยังไงอย่าลืมกดติดตามกันผ่านการกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปต่อๆไปของบีนะคะบ๊ายบาย